เรียนรู้ภาษาอังกฤษหัวข้อบทเรียนการเก็บในครัว A food storage container. กองเก็บอาหาร A lunchbox. กองเข้า A food storage bag. ถุงเก็บอาหาร A freezer bag. ถุงแช่แข็ง Plastic wrap. ฟิล์มห่ออาหาร Aluminum foil. ฟอยล์อลูมิเนียม A pantry. ตู้เก็บอาหาร A kitchen cabinet. ตู้ครัว A kitchen drawer. ลิ้นสักครัว A kitchen shelf. สันครัว A spice rack. สันเครื่องเทศ A bag clip. คลิปหนีบธง Dish soap. น้ำยาล้างจาน Dishwasher detergent. น้ำยาสำหรับเครื่องล้างจาน A dishwasher. เครื่องล้างจาน A dish sponge. ฟองน้ำล้างจาน A dish brush. แปรงล้างจาน A scrub brush. แปรงขัด A scouring pad. แผ่นขัด A dish rack. สันความจาน A kitchen sink. อ่างล้างจาน A sink strainer. ตะแกรงกรองอ่าง A paper towel. เจียเสร็จครัว A cleaning cloth. ผ้าเฮ็ดความสะอาด Cleaning wipes. ผ้าเสร็จสะอาด Cleaning spray. สเปรย์เฮ็ดความสะอาด A spray bottle. ขวดสเปรย์ Rubber gloves. ถุงมือยาง A trash can. ถังขี้เหงื่อ A trash bag. ถุงขี้เหงื่อ A recycling bin. ถังรีไซเคิล A compost bin. ถังปุกหิมะ A broom. ไม้กวาด
A dustpan. บ่วงตักขี้ฝุ่น A floor cloth. ผ้าถูพื้น A pantry. Cleaning spray. A freezer bag. อยากจื้อคำศัพท์เหล่านี้ได้ตลอดไปแมนบ่เข้าไปที่เนเตปึนีเนเชในเพื่อฝึกฝนสุดการ์ดนี้และสุดอื่นอีกนับพันฟรีลิงก์อยู่ในคำอธิบาย